สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆจ้ายายน้องกว่าเมื่อนี้พาเพื่อนๆสีเข่านะจ้ะเนาะพอได้มานะคะเข่าเบิดกินแล้วจ้ะสีค่ะก็ต้องสีเองแล้วค่ะเพราะว่าลูกหลานเขาก็ไปทำการทำงานเบิดนะคะก็คำแรงๆมากเขาก็จะค่อยกลับบ้านนะจ้ะจ้าตาเราก็บ่อยู่นะคะเราก็อยู่หน้าค่ะยายน้องอยู่บ้านนะคะเขาเฮาอยู่บ้านก็ต้องสีเขาสีน้ำกินค่ะเฮ็ดเองก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเพราะว่ามันก็เป็นงานที่บ่ถึงกับว่าหนักหนาที่เฮาพอจะทำได้นะคะเพื่อนๆจ๋าจ้าสิ่งใดที่เฮาพอที่จะซอยแบ่งเบาภาระเพิ่นได้ก็แบ่งเบาไปจ้ะแบ่งเบาภาระลูกๆหลานๆไปเนาะจ้ะเนาะก็ดีกว่าเฮาสิอยู่ซื่อๆนะคะพอได้ออกกำลังกายไปนำก็ตีต่างว่าเฮาได้ออกกำลังกายเนาะจ้าเพื่อนๆจ๋า บ่ต้องคิดอีหยังหลายดอกจ้ะอันใดที่เฮาพอที่จะซอยเหลือเขาได้ที่เฮาพอที่จะแบ่งเบาภาระของลูกๆหลานๆน่ะจ้ะเฮาก็คิดเอาซำนี้ล่ะกันเนาะเพื่อนๆจ๋าพอได้ซอยเขาเฮ็ดนะคะสิ่งใดที่ยายน้องเฮ็ดได้ยายน้องก็จะเฮ็ดจะทำไปนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆจ๋าก็นี่ล่ะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะอยู่ซื่อๆอยู่บ้านอยู่ซื่อๆก็มันก็บ่ฮู้จักคำที่อยู่คือว่าแล้วเนาะเอางานอันใดที่เฮาพอซอยลูกหลานได้เฮาก็ซอยไปเนาะจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มาเบิ่งมาแย่งน้ำกันเด้อจ้าเด้อ จ้าเบิ่งนางแย่งน้ำกันก็เบิ่งยายน้องจะสีเขานะคะเพื่อนๆจ้าก่อนอื่นนะจ้าเพื่อนๆจ้าก็เอาเข่านะก็เอาเข่าลงที่โถเขาสะก่อนเนาะค่ะอันลงที่โถข้างบนนี่แหละค่ะเฮาก็ตักใส่สะก่อนเนาะตักเขาใส่บางครั้งมันก็อาจจะมีเศษดินเศษหยังติดอยู่น้ำเข่าของเฮานะคะยายน้องก็สิคอยเก็บออกไปนำนะคะเขาจะมีเศษพวกเศษหมากหญ้าอีหยังก็ได้ค่ะที่เขาติดมานำนะคะเฮาก็เก็บออกนะคะเก็บออกจ้าก็คอยเฮ็ดเป็นซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้าก็คอยตักใส่แต่ละถ้วย2ถ้วยไปนะคะเพราะว่ามันบ่แม่นลงสีใหญ่นะคะมันบ่แม่นเครื่องสีใหญ่อันนี้เป็นเครื่องสีน้อยนะคะเครื่องสีน้อยเครื่องสีประจำเฮือนของเฮานะคะสำหรับพอได้สีอยู่สีกินธรรมดาแหละจ้าเดี๋ยวสีเข้าเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้าหลังจากติดเครื่องสีแล้วก็สิบ่ได้ยินเสียงยายน้องเด้บัดเนี่ยเนาะเฮาบ่เว้าก็ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะคอยฟังเสียงเครื่องสีไปจ้าและก็ตามด้วยเสียงพิณมวนๆเด้อจ้ะเด้อ
จ้าเพื่อนๆจ้าจ้ากะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะยายน้องก็จะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แก่ยายน้องภายในมื้อนี้วันนี้หรือทุกมื้อที่ผ่านมาด้วยจ้ะเด้อขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะจ๊ะที่มากดให้แก่ยายน้องนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าเจอกันไหมจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย